ว่าแล้วมันเป็นข่าวพลิกอีกรอบฮาเมสส่งสัญญาณพร้อมต่อสัญญากับชุดขาวก็เรียกได้ว่ายังคลุมเครืออยู่มากสำหรับฮาเมสโรดริเกสเพลย์เมเกอร์ทีมชาติโคลอมเบียของราชนข่าวเรอัลมาดริดที่มีข่าวออกมาว่าเขาพร้อมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดโดยตามรายงานข่าวจากสื่อดังแดนกระทิงดุก็ได้ระบุว่าสถานการณ์ของโรดริเกสที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลได้เปลี่ยนไปในช่วงข้ามคืนแต่ซึ่งก่อนหน้านั้นอนาคตของเจ้าตัวก็ดูจะมืดมนเข้าไปแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามในตอนนี้เขาก็ได้เล็งต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดหลังถูกซินดีนซีดานเทรนเนอร์หัวไข่เรียกตัวใช้งานอีกครั้งโดยทั้งนี้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับอนาคตของโรดริเกสโดยสัญญาฉบับปัจจุบันของเขากับสโมสรจะสิ้นสุดลงในปี 2020 และหากว่าอิสโกเพลย์เมเกอร์เลือดสเปนิชอำลาสโมสรไปน่าจะทำให้สิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นสำหรับโรดริเกสในการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขานั่นเองหากไพเราะโปรดกดไลค์หากโดนใจโปรดกดแชร์ถ้าเป็นขวัญกำลังใจให้ทีมงานกลัวว่าแล้วมันต้องยิงมีแรงมาเมาในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะCatch me